ครับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็ได้มาเยี่ยมสวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับได้มาพบปะพูดคุยกันนะครับในประเด็นอื่นๆนะครับที่มีความสำคัญกับสวนปาล์มน้ำมันนะครับวันนี้นั้นก็ชวนพี่น้องเกษตรกรนั้นมาพูดคุยกันในส่วนของปัญหาในสวนปาล์มน้ำมันนะครับปัญหาที่สำคัญอันหนึ่งของสวนปาล์มน้ำมันก็คือปัญหาเนื่องจากว่ามีโจรขโมยนะครับเข้ามาในสวนปาล์มน้ำมันแล้วก็ตัดเอาทลายปาล์มน้ำมันไปนะครับคิดว่าพี่น้องหลายคนนะครับเจอปัญหานี้นะครับแล้วก็วิธีการในการแก้ปัญหานั้นก็ยุ่งยากพอสมควรนะครับในส่วนของหน่วยงานราชการนะครับที่ดำเนินการในส่วนนี้ก็ไปในส่วนของลานเทนะครับหรือส่วนของโรงงานในการที่จะต้องมีเอกสารต้องมีใช้บัตรใช้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อที่จะยืนยันตัวตนในการทำอาชีพในการตัดทลายปาล์มน้ำมันในการทำสวนปาล์มน้ำมันนะครับในการเอาไปขายจะรับซื้อจากแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือนั้นไม่ได้แต่ก็ทำได้ระดับหนึ่งนะครับในส่วนนี้นั้นต้องถือว่าเป็นส่วนที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะครับถ้าเราสามารถควบคุมในส่วนนี้ได้นะครับปัญหาก็คงจะไม่มีปาล์มหายในสวนปาล์มน้ำมันเพราะนั้นต้องถือว่าในส่วนนี้นั้นมีแต่ก็ไม่ได้ผลนะครับเท่าที่ควรนะครับเพราะนั้นในส่วนของปัญหาเหล่านี้นะครับพี่น้องเกษตรกรนั้นต้องหาวิธีการป้องกันนะครับวันนี้ก็ชวนพี่น้องเกษตรกรนั้นมาในสวนปาล์มน้ำมันเพื่อที่จะคุยกันในส่วนนี้แล้วก็เราจะได้นำเสนอในส่วนของแนวทางในการป้องกันไม่ให้ปาล์มน้ำมันนั้นถูกขโมยนะครับวิธีการที่เราทำนะครับในสวนปาล์มน้ำมันนะครับอันหนึ่งที่เป็นแนวทางสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับสามารถที่จะทีนี้ในส่วนนี้ก็อยากจะเสนอแนวทางในการป้องกันนะครับไม่ให้สวนปาล์มน้ำมันนั้นถูกขโมยนะครับคิดว่าหลายคนก็มีวิธีการที่แตกต่างกันออกไปนะครับวันนี้ก็เสนอแนวทางของเรานะครับว่าของเรานั้นเราจัดการในส่วนนี้นั้นอย่างไรนะครับอยากให้พี่น้องได้ดูนะครับในส่วนนี้นะครับส่วนนี้ค่อนข้างรกสักหน่อยนะครับในส่วนนี้คือแนวของคูน้ำนะครับที่เราขุดไว้โดยรอบของสวนปาล์มน้ำมันนะครับระยะของปากของคูน้ำนั้นมีระยะประมาณสักเกือบ2 เมตรนะครับลึกก็ประมาณสัก1.50 เมตรนะครับซึ่งเป็นระยะที่ลึกพอสมควรนะครับเป็นอุปสรรคสำหรับการที่จะข้ามไปข้ามมานะครับตัวนี้ก็คือแนวของคูน้ำที่เราขุดไว้โดยรอบของสวนปาล์มน้ำมันนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้บุคคลที่ไม่พึงประสงค์นั้นเข้ามาภายในสวนปาล์มของเรานะครับทีนี้ในส่วนของการขุดคูน้ำโดยรอบนั้นอาจจะมีหลายคนโต้แย้งว่าขุดเฉพาะคูน้ำคนที่เป็นขโมยก็สามารถข้ามได้อยู่ดีก็สามารถข้ามมาเอาผลผลิตที่อยู่ในสวนนั้นได้อยู่ดีนะครับตรงนี้ก็ไม่ปฏิเสธในส่วนนั้นก็สามารถที่จะเข้ามาได้แต่ตรงนี้ก็คืออุปสรรคอันหนึ่งนะครับที่จะทำให้การเข้ามาในสวนปาล์มน้ำมันนั้นมีความยุ่งยากขึ้นเพราะฉะนั้นสมมุติว่ามีสวนปาล์มนะครับมีอยู่2 แปลงติดกันนะครับแปลงหนึ่งนั้นสามารถเข้าได้โดยสะดวกอีกแปลงหนึ่งนั้นเข้าไปค่อนข้างยากนะครับมีรั้วรอบขอบชิดนะครับมีอุปสรรคในการเข้าเพราะนั้นคนที่จะเข้าไปขโมยก็จะเลือกเข้าส่วนที่สามารถเข้าได้ง่ายกว่าสะดวกกว่านะครับแนวคิดอันนี้ก็เหมือนกับแนวคิดในการป้องกันรถถูกโจรกรรมนั่นเองนะครับเวลาเราจอดรถนั้นถ้ารถจอดอยู่2 คันอีกคันหนึ่งมีระบบป้องกันการขโมยนะครับอีกคันหนึ่งจอดเอาไว้นะครับไม่มีระบบป้องกันนะครับมีแต่ล็อกกุญแจอย่างเดียวเพราะนั้นในส่วนนี้ขโมยเวลาเลือกก็จะเลือกเอาคันที่ง่ายกว่าในการขโมยนะครับคันที่ยากกว่านั้นก็จะไม่ถูกเลือกนะครับแนวคิดเนี้ยนะครับเป็นแนวคิดเดียวกันในการป้องกันการโจรกรรมนะครับการป้องกันการขโมยในสวนปาล์มน้ำมัน
นะครับ แต่ในสวนปาล์มน้ำมันนั้นเราไม่สามารถติดระบบอย่างนั้นได้ก็เลือกวิธีการใช้ขุดคูให้เป็นอุปสรรคสำหรับการเข้าถึงสวนปาล์มนะครับโดยการขุดคูรอบๆสวนปาล์มน้ำมันนะครับทีนี้พอเราคุยกันในส่วนของการขุดคูรอบๆแปลงนะครับรอบๆสวนปาล์มน้ำมันก็หลายคนก็กังวลนะครับว่ากลัวว่าผลกระทบนั้นจะเกิดขึ้นกับสวนข้างๆนะครับว่าก็จะทำให้ต้นไม้ของแปลงข้างๆนั้นมีปัญหาเพราะเราไปขุดตัดรากนะครับถ้าเราขุดไว้ด้านในนะครับห่างจากแดนที่เราปลูกต้นไม้นะครับก็จะมีความกังวลเรื่องการแบ่งพื้นที่การแย่งพื้นที่กันในภายหลังมีปัญหาเรื่องแดนในภายหลังเพราะนั้นก็กังวลในส่วนนี้ค่อนข้างเยอะนะครับทีนี้ในส่วนของเราที่เราขุดนั้นนะครับเรามีวิธีการในการจัดการที่ไม่เหมือนกันก็คือเวลาเราขุดนั้นเราไม่ขุดให้เสมอกับริมแดนเลยนะครับโดยเว้นระยะไว้ประมาณจากพื้นที่จากแดนติดต่อกับของแปลงอื่นนั้นประมาณสัก1 เมตรนะครับเว้นที่ไว้1 เมตรแล้วถึงจะขุดคูนะครับขุดคูก็ประมาณสัก1.5 เมตรนะครับพื้นที่ตรงนี้ก็จะใช้ริมแดนไปก็ประมาณสัก2 เมตรนะครับโดยประมาณ2 ถึง 3 เมตรนะครับทีนี้ในส่วนริมแดนตรงนี้นะครับที่เป็นพื้นที่ของเราที่เหลืออยู่ที่เว้นไว้ติดกับของอื่นนั้นเราก็ปลูกต้นไม้นะครับนี้ก็คือต้นไม้นะครับเราเลือกปลูกต้นมะฮอกกานีนะครับปลูกให้ค่อนข้างชิดกันนะครับเป็นแนวของแดนเก่านะครับปลูกลงไปตรงแดนพอดีนะครับเพื่อป้องกันปัญหาที่จะเกิดข้อพิพาทในส่วนของพื้นที่ดินที่อยู่ริมแดนนะครับไม่ให้มีปัญหาเพราะนั้นเราก็ปลูกต้นไม้เป็นแนวกันชนเอาไว้นะครับปลูกเป็นแนวรอบทั้ง4 ด้านนะครับเป็นแนวกันชนสำหรับป้องกันปัญหาข้อพิพาทที่จะเกิดขึ้นในส่วนของดินที่อยู่ในแถวริมแดนตรงบริเวณนี้นะครับถัดออกมาก็จะเป็นคูน้ำนะครับแล้วถึงจะปลูกปาล์มน้ำมันเพราะฉะนั้นในส่วนของระยะของปาล์มน้ำมันที่ห่างออกมานี้ก็ห่างประมาณสัก2 เมตรครึ่งถึง3 เมตรนะครับการปลูกต้นปาล์มให้ห่างจากแดนประมาณสัก3 เมตรนั้นถือว่าเป็นระยะที่พอเหมาะพอควรนะครับไม่ชิดเกินไปไม่ห่างเกินไปนะครับเพราะนั้นก็เป็นประโยชน์ถ้าเราทำในลักษณะนี้ก็เป็นประโยชน์สำหรับปาล์มน้ำมันเพิ่มขึ้นก็คือใบของทางปาล์มน้ำมันนั้นยังได้รับแสงที่พอสมควรนะครับไม่ชิดกับสวนหรือแปลงของข้างๆนะครับเพราะฉะนั้นทำให้ผลผลิตยังได้ดีอยู่นะครับทีนี้ในส่วนของการทำแนวป้องกันนะครับแนวป้องกันขโมยตรงนี้คือแนวป้องกันขโมยนะครับในส่วนของทางเข้านะครับเราทำเป็นประตูนะครับที่ล็อกตายนะครับเราก็ปิดกุญแจนะครับใส่กุญแจไว้ไม่ให้ขโมยเข้านะครับเราแนวนี้คือแนวที่เราทำรั้วนะครับแนวเนี้ยเราทำรั้วนะครับเป็นรั้วคอนกรีตแล้วก็รั้วลวดหนามนะครับซึ่งเป็นแนวที่ติดกับย่านชุมชนนะครับแนวนี้ก็เพราะนั้นพื้นที่สวนปาล์มทั้งหมดนั้นเป็นพื้นที่ปิดนะครับเป็นพื้นที่ที่ไม่มีใครสามารถที่จะเข้ามาได้นะครับรถ3 ล้อรถซาเล้งก็ไม่สามารถเข้ามาได้ใครจะเดินเข้ามาในสวนปาล์มนะครับก็ต้องกระโดดข้ามรั้วเข้ามาต้องกระโดดข้ามในส่วนของคูน้ำเข้ามาเพราะนั้นก็จะเป็นพื้นที่ปิดนะครับเพราะนั้นเมื่อเราทำในลักษณะนี้นะครับบุคคลโดยทั่วไปก็จะรู้ว่าพื้นที่ของเรานั้นเป็นพื้นที่ห่วงห้ามเป็นพื้นที่ปิดไม่ได้เป็นพื้นที่เปิดกว้างให้ใครก็สามารถเข้ามาได้นะครับนี่ก็เป็นจุดประสงค์ของการทำแนวลักษณะนี้นะครับการทำการป้องกันในลักษณะนี้ก็คือทำให้คนโดยทั่วไปนั้นรู้ว่าพื้นที่ของเรานั้นเป็นพื้นที่ปิดนะครับเราไม่อนุญาตให้บุคคลอื่นนะครับที่ไม่เกี่ยวข้องนั้นเข้ามาในสวนปาล์มน้ำมันเพราะนั้นก็จะเป็นการยกระดับในความเข้มข้นในการรักษาความปลอดภัยในส่วนของปาล์มน้ำมันของเรานะครับครับในส่วนของการติดตั้งกล้องวงจรปิดนั้นจะเป็นกล้องที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์จะเห็นว่าเราใช้เสา1 ต้นนะครับลักษณะเนี้ยนะครับแล้วก็ติดตั้งกล้องแล้วก็ติดแผงโซลาร์เซลล์ไว้ด้านบนนะครับเล็กๆซึ่งมีจำหน่าย
นะครับในท้องตลาดนะครับกล้องลักษณะนี้แล้วก็ติดบนเสานะครับเราสามารถเอาไปปักได้บริเวณไหนก็ได้นะครับอาจจะทำเป็นกล้องกันขโมยกล้องซ่อนกล้องนะครับก็ได้หรือจะวางลักษณะนี้ก็คือกล้องที่โชว์ให้เห็นว่าเรามีกล้องวงจรปิดนะเพราะนั้นใครจะเข้ามานั้นก็เรารู้ความเคลื่อนไหวในส่วนนี้เพราะนั้นในส่วนนี้ก็เป็นวิธีการป้องกันอันหนึ่งนะครับที่เสริมเข้ามาในกรณีที่ปาล์มน้ำมันนั้นถูกขโมยนะครับเพราะนั้นนี้เป็นขั้นตอนที่สองในการป้องกันนะครับขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการขุดขู่ในลักษณะนี้นะครับขั้นตอนที่สองก็คือในส่วนของการใช้กล้องในจุดที่ล่อแหลมนะครับเราก็ติดตั้งกล้องวงจรปิดเข้าไปได้นะครับครับในส่วนนี้ก็คิดว่าเป็นแนวทางนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่จะทำสวนปาล์มน้ำมันนะครับที่มีปัญหาในส่วนของการลักขโมยในส่วนของปาล์มน้ำมันนะครับตรงนี้ก็เป็นแนวทางอันหนึ่งนะครับแต่การวางแผนในการทำในลักษณะนี้นั้นต้องคิดตั้งแต่ต้นนะครับหมายความว่าเวลาเราจะทำสวนปาล์มเราจะลงปาล์มปลูกนั้นในการวางแนวปักแนวนั้นก็ต้องเริ่มต้นตั้งแต่วางแผนตั้งแต่เริ่มต้นที่จะปลูกปาล์มน้ำมันนะครับก็คือการเอาแมคโครเข้ามาขุดในส่วนของริมแดนนะครับให้รอบนะครับแล้วก็วางทำประตูปิดเปิดนะครับวางติดตั้งตำแหน่งกล้องวงจรปิดว่าเราจะติดไว้ตำแหน่งไหนบ้างอะไรประมาณนี้นะครับเพราะนั้นต้องวางแผนตั้งแต่ต้นนะครับในการที่จะจัดการเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็สามารถที่จะทำได้นะครับแต่ต้องวางแผนมาตั้งแต่ต้นแต่ถ้าในเบื้องต้นนั้นเราไม่ได้วางแผนไว้การจะเอาแมคโครเข้าไปขุดนั้นก็จะมีความยุ่งยากลำบากนะครับก็จะทำให้การทำงานนั้นทำยากนะครับก็ทำไม่ได้แต่ถ้าได้วางแผนตั้งแต่ต้นนะครับในการทำงานนั้นก็จะสามารถที่จะจัดการในส่วนนี้ได้นะครับคิดว่าในส่วนนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ทำสวนปาล์มน้ำมันนะครับในพื้นที่ที่มีปัญหาเรื่องการลักขโมยในส่วนของปาล์มน้ำมันนะครับก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์นะครับนำไปปรับสำหรับในพื้นที่ของเราได้นะครับคิดว่าเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องเกษตรกรในส่วนนี้นะครับก็ขอบคุณพี่น้องเกษตรกรที่ติดตามช่องวังแอโกรนะครับขอบคุณสำหรับการกด Subscribe นะครับสำหรับช่องของเรานะครับเราก็นำเสนอแนวคิดลักษณะนี้นะครับในการทำสวนปาล์มน้ำมันเพื่อให้ได้รับผลผลิตที่ดีนะครับให้สวนปาล์มน้ำมันของเราที่เราทำนั้นเราสามารถที่จะรักษาเอาไว้ได้แล้วก็สามารถนำไปจำหน่ายได้นะครับโดยไม่สูญหายไปในกระบวนการของการทำสวนปาล์มน้ำมันก็ขอบคุณพี่น้องเกษตรกรที่ติดตามรับชมครับครับสวัสดีครับ